คนเราจะตกหลุมรักอะไรสักอย่างได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเราเองก็ไม่เชื่อค่ะจนกระทั่งเรามาเจอสิ่งนี้ที่สโลวีเนีย EP นี้เราจะพาทุกคนไปตกหลุมรักประเทศนี้ด้วยกันทั้งหมด6 วัน 5 คืนค่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยพอรถแล้วเราก็จะเดินไปที่สะพานกันนะต้องเดินต่ออีก5 นาทีโซนคันสกี้โมดคือสะพานรถไฟข้ามแม่น้ำโซชาค่ะความพิเศษอยู่ที่ความโค้งรูปครึ่งวงกลมที่พาดผ่านแม่น้ำฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่งค่ะและก็มีความยาวถึง85 เมตรเลยทีเดียวและความยาวนี้ก็ทำให้เป็นสะพานรถไฟหินโค้งที่ยาวที่สุดในโลกด้วยค่ะตอนนี้มาอยู่ข้างบนสะพานแล้วนะคะนึกว่าเป็นทางเดินคนที่ท้ายเป็นทางเป็นรางรถไฟตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าโทนมินกอชว่าเราอยู่ใน National Park แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงโทนมินกอชคือช่องแคบระหว่างหุบเขาที่มีแม่น้ำโซชาไหลผ่านค่ะซึ่งช่องแคบที่ว่านี้ก็มีความยาวกว่า2 กิโลเมตรแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติไรกราฟด้วยค่ะถ้าใครชอบท่องเที่ยวแนวธรรมชาติแล้วก็น่าจะต้องติดใจที่นี่เหมือนเราแน่ๆเพราะนอกจากจะได้สูดอากาศบริสุทธิ์กันอย่างเต็มปอดแล้วเราก็ยังได้เดินชมความงามของธรรมชาติแบบเพลินๆอีกด้วยเรียกได้ว่าคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะเราจะไปสะพานข้างหน้านู้นน่ะชื่อว่า Devil's Bridge นะคะเราจะไปตามแผนที่ที่เขาให้เรามานะเราจะข้ามสะพานกันให้ดูความแรงของน้ำแล้วก็ความสูงของหินThermal Spring ส่งที่เมื่อไหร่เราไปจบกันนะอ้ายน้ำแข็งจริงๆสะพานแคบมากถ้าจะบีบรถแม่น้ำโซชาเข้ามาดูห้องอันนี้คือที่พักที่เมืองโคบาริกประเทศสโลวีเนียนะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องพักเล็กๆนะคะและที่สำคัญเป็นสิ่งที่ทำให้เราจองที่พักที่นี่ก็คือสวนตรงนี้ก็ทุกคนอยากให้ดูนี่คือวิวที่พักยามเช้านะโอ้บรรยากาศคือแบบจะพูดไงแบบสวยมากเลยชอบมากเลยอะดูภูเขานู้นดิแล้วก็ดูต้นไม้ที่อยู่ด้านหน้าดิแสงแดดสนามหญ้าเขียวๆโอ้อยากมีบ้านอย่างนี้เลยอะที่ถามเจ้าของที่พักเขาบอกว่าตรงนี้มันปลูกทั้งต้นเชอร์รี่ต้นพลัมต้นอะไรนะลูกแพรเวลามันออกผลอย่างเงี้ยเขาก็เอามาทำแยมด้วยเป็นยำโฮมเมดเมื่อเช้าก็เพิ่งกินมาโคตรอร่อยเลยอะแบบดีมากวันนี้เราจะไปเริ่มต้นเดินป่าเล็กๆกันอีกแล้วซึ่งเราจะไปดูน้ำตกกันเป็นที่แรก
เราจะเดินไปตามเส้นทางนู่นกัน ดูดิ เขาเบื้องหน้าของเราโคตรสวยเลย เราจะไปที่นี่กัน เนี่ยภาษาเขา ทุกคนเห็นปะแม่น้ำข้างๆแม่น้ำสีฟ้าเป็นแม่น้ำโซชาอีกแล้ว คือเป็นแม่น้ำสายที่ยาวมาก สวยมาก สวยมาก นี่คือเรากำลังอยู่กลางสะพานสะพานแบบสะพานแขวนด้วยอ่ะ ดูดิ โคตรสวยเลย มุมนี้ด้วย โอ้ my god สวยมาก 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 สวยมากรับบทเป็นช่างภาพ Raise your hand เหมือนว่าใกล้จะถึงแล้ว พอเดินมาตรงนี้ปุ๊บรู้สึกมันครึมๆเลยเพราะว่าน้ำตกที่วันนี้มันจะอยู่ในถ้ำนะคะบรรยากาศครึมๆเลยอ่ะ ดูดิ สูงมาก ขากลับเจอคนพายคายักด้วย เขากำลังสอนพายเรือคายักกัน คือปัดเดินด้วยกัน อืม อันนี้เป็นจุดสต็อปอีกจุดหนึ่งนะคะ เราจะหาทางขึ้นไปน้ำตกโบก้ากันแต่ว่าไม่เจออะแต่ว่าจุดนี้เป็นจุดที่มีแม่น้ำโซชากับแม่น้ำโบก้าเชื่อมต่อกันนะ แต่เท่าที่เห็นนี่โบก้าแห้งมากเลย โซชานู้นริบๆเลยโหนี่คือแบบว่ามันไม่มีอยู่จริงในโลกใบนี้อ่ะโคตรสวยอ่ะ โอ้ตายแล้ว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 ตอนนี้เราเดินเล่นอยู่ที่เมืองโบเวกนะคะ เราจะมาแวะพักทานข้าวเที่ยงกันที่คือเมืองนี้คือแบบโหแค่เข้ามาก็ประทับใจแล้วนะ เป็นเมืองแบบล้อมรอบอ่ะด้วยหุบเขา แล้วเป็นหุบเขาที่มีหิมะอยู่ข้างบนอยู่เลยอ่ะสวยมาก อันนี้เรามากินเป็นคล้ายๆเขาเรียกอะไรอ่ะฟู้ดทรัคขอบบรรยากาศดีมากเลยอ่ะไม่หยุดมองด้วยอ่ะ มันร้องว่าเมื่อไหร่เราจะไปวะมันให้มันเดิน บ๊ายบายไม่ใช่แกะ ภูเขาหลังสวยมาก มีเงยหน้าขึ้นดิภูเขาข้างหลังสวยมาก ตรงนี้นะคะ
จุดสต็อปอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่า The Great Socha Gorge ก็คือเป็นร่องหินที่มีน้ำไหลผ่านรู้สึกจุดนี้เป็นไงอะไม่ค่อยเนาะไม่โดนไม่ค่อยคุ้มที่จะมาเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำมันยังน้อยอยู่เลยไปต่อที่ใหม่อันนี้เส้นทางวาร์ซิกพาสเป็นแบบเส้นทางที่ต้องมา ดูความโค้ง100 โค้งหักศอก โอ้ my god 100 โค้งโชเฟอร์บอกว่าไม่เครียดเลยสนุกมากคนนั่งนี่เครียดแล้วค่ะเกรงสุดฤทธิ์เราอยู่ระหว่างทางเส้นวาร์ซิกพาสนะคะเป็นเส้นบนเขาหิมะยังไม่ละลายเลยทุกคนโคตรสวยเลยโคตรสวยไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วอะคือทางขึ้นมาตลอดทางก็ว่าสวยแล้วคือแบบโอ้โหสวยไม่หยุดไม่หย่อนไปดูตรงนู้นกันตอนนี้เราอยู่ที่ Serency Nature Reserve นะคะซึ่งจากที่จอดรถเราเดินไปแค่4 นาทีแค่4 นาทีใช่ดิฉันก็บอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนเป็นรองเท้าไฮกิ้งหรอกนี่คือความรู้สึกเพิ่งซื้อใหม่ถือว่าค่ะเราจะไปที่นี่กันนะคะเป็นเขาเรียกว่าซอสแหล่งต้นน้ำถูกต้องคือคิดคำไม่ออกแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำซาวาริเวอร์เขาบอกว่าเป็นแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในสโลเวเนียนะห้ามจับนัดห้ามปีนกบนี่ถึงแล้วของจริงเล็กๆเองแค่นี้แต่ว่าจุดขายที่เขาถ่ายรูปมาคือมีไอ้ระเบียงไม้เนี่ยแล้วก็ฉากหลังภูเขาเนี่ยแหละสัตว์ที่สามารถเจอในนี้ใช่ปะปลาเท้ามีดอกไม้ผีเสื้อมีงูมีปลาเท้ากิ้งก่ากบเขียวกิ้งก่าวิวจากประตูโรงแรมของเราในค่ำคืนนี้สวยมากเนี่ยเส้นทางเราจะเดินจากโรงแรมไปเลคยัสนาทะเลสาบยัสนากันนะไปเดินกันดูดิวิวทะเลสาบยัสนาเป็นจุดรวมของทะเลสาบ2 แห่งค่ะที่นี่นอกจากจะมีรูปปั้นแพภูเขาเป็นสัญลักษณ์แล้วก็ยังมีเทือกเขาจูเลียนแอลส์ตั้งตระหง่านเป็นแบ็คกราวด์ล้อมรอบทะเลสาบด้วยค่ะเรียกได้ว่าสวยเกินบรรยายไปเลยข้างหน้าที่เราเห็นนะมันคือจูเลียนแอลส์และน้ำที่ไหลเนี่ยนะสีฟ้าอ่อนคือแม่น้ำปิสนิก้าขึ้นต่อแล้วต้องยกสูงหน่อยมันต้องจับสูงขึ้นหน่อยเกี่ยวเลยก็อ้างจับสูงก็มือหน่อยแล้วก็ดึงใช้แรงดึงขึ้นอ่ะเอาขาขึ้นสูงขึ้นสูงตัวขาจะโดนพื้นไม่จะเจ็บตู้ขายนมสดโปรดักจากนมทั้งนั้นเลยโยเกิร์ตแล้วก็ชีสต้องลองไปกินแล้วเดี๋ยวเราลองกลับมาหยอดดูเนาะก่อนขึ้นเคเบิลคาร์
ขึ้นเคเบิลคาร์มานะ เราก็จะไปนั่งแชร์ลิฟต์กันต่อไปข้างบน ขึ้นแชร์ลิฟต์ครั้งแรกในชีวิตความสูงนี้ มองข้างล่างดิจะได้น่ากลัวกัน เนี่ยเห็นปะสูงมากเป็นอย่างเงี้ยข้างล่างเสียวอ่ะว่าความสูงเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะเนี่ยขึ้นมาแล้วโอ้โหหิมะยังเติมอยู่เลยอ่ะสต็อปแรกนะคะหลังจากลงแชร์ลิฟต์มาแล้วก็ปีนขึ้นมาทันทีมีวิวอยู่ตรงนี้วิวเป็นแบบนี้ตอนนี้เราอยู่จุดไหนนะอยู่จุดตรงนี้จุดที่1เราจะไปจุดที่2ต่อเดินต่อ10 นาทีเราเจอดอกไม้ม่วงที่เราตามหาแล้วว่าดอกไม้ม่วงจิ๋วเต็มเลยอ่ะแต่มันดอกเล็กกว่าที่คิดไว้มากเลยดูดิจิ๋วมากเทียบกับนิ้วเลยดิเล็กมากเลยอ่ะโอ้เป็นดอกไม้ที่กำลังแทรกหิมะขึ้นมาโหได้เห็นกับตาสวยมากดูดิวิวข้างหน้าโอ้โหสุดยอดมากโอ้เต็มไปหมดเลยอ่ะก่อนนี้เห็นเกสรดูดิบ้านหมดแล้วนกอะไรอ่ะเฮ้ยอ๋อเป็นนกเลี้ยงนกเลี้ยงหมดเลย ใส่ข้อเท้าไม่น่าถึงไม่ไปไหนบินอยู่ในแบบวาเล่นี้ตลอดเลยอ่ะโบกมือลาได้มาลาบักเก็ตลิสต์บ๊ายบายไปแล้วนะใจหายอ่ะหวังว่าคงได้เจอกันใหม่วันนี้วันที่3ที่อยู่ที่สโลเวเนียเรามาถึงเมืองเบรสแล้วนะเราออกจากเมืองอะไรนะจำไม่ได้แล้ว ดูวิวที่พักดิโอ้ยโคตรดีอ่ะสวยมากห้องพักคืนนี้ของเราที่เบรสแล้วก็มีระเบียงที่มองเห็นวิวแบบนี้ว้าวตรงนู้นคือแคสเซิลแล้วตรงข้างหน้าก็คือเลคเบรดจ้ามาแล้วถึงแล้วเลคเบลดเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแล้วก็โด่งดังมากที่สุดในสโลเวเนียค่ะที่นี่นอกจากจะขึ้นชื่อในเรื่องความโรแมนติกมากๆแล้วก็ยังมีกิจกรรมให้ทำเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นนั่งเรือข้ามฟากพายเรือไปยังเกาะกลางน้ำหรือเดินเล่นรอบทะเลสาบขอบอกว่าที่นี่สวยประทับใจในทุกฤดูกาลจริงๆค่ะ
เขาบอกว่ารอบทะเลสาบทั้งหมดกี่กิโลนะ 6 กิโลเมตร โอเค ก็ประมาณชั่วโมง เดิน ครึ่งเนาะ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง เพราะบีเดินไปถ่ายไป 3 ชั่วโมงเท่านั้นนะ วันนี้เราจะเดินขึ้นไปหาหมาล่า หลังจากเจอที่แอบจอดรถข้างล่าง ต้องรีบลงก่อนที่จะโดนตำรวจยกรถไป หลังปะ ได้อยู่เร็วๆทางชันมากแต่สู้ๆไปถึงแล้ว ตอนนี้อีก 5 นาทีจะถึงจุดชมวิว หลังจากไฮกิ้งมาสักพักนะคะ ชันมาก ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว เย้นี่ซูมมุมนี้เนาะบอกว่าเขาเรียกว่ามุมยอดฮิตปะ ใช่ เห็นแบบตามที่พวกช่างภาพเขาถ่ายกันดิข้างหลังเป็นภูเขาสุดยอดสวยมากกลับแล้วเนาะบ๊ายบาย วันดีๆที่เบลสได้รับใบสั่งจ้ะโปรโมชั่นด้วยนะ หากคุณจ่ายภายใน 8 วันจะลดราคาจาก 80 ยูเหลือ 40 ยูปรบมือ เขามอบตัวแล้วครับวันนี้ นี่นะคือ Original Bread Cream Cake นะ ชิ้นใหญ่มากเราจะได้เวลามาชิมแล้วนะ ว่าเป็นยังไง ไม่หวานมากเนื้อละเอียด มีข้างบนโรยไอซิ่ง และข้างล่างเป็นครีม เกลียดชาเข้ามากดี ตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่ต้นทางของวินก้ากอชแล้วนะ ข้างทางก็มีน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาคลอไปเรื่อยๆเราเพิ่งจะซื้อตั๋วมานะคะ ตกค่าเข้าคนละ 10 ยูโร ในสโลวีเนียนอกจากเลคเบลดแล้ววินก้ากอชก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวแนวธรรมชาติที่ห้ามพลาดที่หลายๆคนบอกว่าเป็นอัมมัสเลยก็ว่าได้แถมที่นี่ยังไม่ไกลจากเมืองเบลดด้วยค่ะห่างกันแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นขับรถมาแค่ 15 นาทีก็ถึงแล้ว ที่วินก้ากอชนั้นรู้เปล่าว่ามันมีความยาวทั้งหมดเท่าไหร่ ไม่รู้ ที่หาข้อมูลมาเมื่อเช้านี้ สดๆร้อนๆมันยาวทั้งหมดตั้งแต่ต้นทางจนถึงทางออก 1.6 กิโลนะ แล้วก็ลองทายดูที่นัดมองเห็นใช่ปะจากข้างบนลงมาข้างล่างอ่ะ มันมีความลึกเท่าไหร่เดา10 เมตร เขาบอกว่าความลึกที่สุดของกอชแห่งนี้นะ คือ 250 เมตร ดูน้ำตรงกลางดูลึกมากเลยครับ ลึกมาก แล้วก็เทียบกับสีน้ำเนาะ สังเกตจากที่เราไปมาเมื่อหลายวันก่อนปะสีน้ำนี่แบบแตกต่างกันมากเลยนะที่นี่แบบ ดูเขียว เขียวมรกตแบบเขียวมรกตจริงๆอะ เห็นเลยว่าเขียว ใสมากใสมากแล้วก็ลึกมากเป็นไงบ้างจ๊ะมาเดินวินก้ากอชเราหามาแค่ว่าความยาวของกอชน่ะมันยาวแค่ 1.6 กิโลแต่ไม่ได้บอกว่ามันไม่รวมขากลับว่าต้องเดินกี่กิโล ตอนขับไปมันวัดมันแค่ 1.6 โลต่อขับกลับมันอ้อม 3 โล โอเค เป็นแล้วนะเพิ่งเห็นไป เดินมาตั้งนานเพิ่งเห็นไปว่าอีก 40 นาทีนะจ๊ะ Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
way back before we blew it all. คือตอนเราที่เราเดินเข้ากอชมาแรกๆใช่ปะเราก็จะเห็นเป็นร่องหินมีทานน้ำอะไรที่ให้ดูตอนแรกอะแล้วเดินมาสักพักหนึ่งมันก็สิ้นสุดทางแล้วก็หาทางกลับ ทีนี้ทางกลับคือเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่ามันต้องเดินเข้าป่า แล้วพอมาสเต็ป3คือตรงเนี้ยที่เราถ่ายให้ดูเนี่ยเห็นปะกลายเป็นจุดเดินป่าที่โคตรสวยเลย คือถามว่าคุ้มค่าที่จะมาไหมก็ถือว่าคุ้มนะจ่ายค่าเข้า10 ยูก็ได้รับประสบการณ์อะไรโห Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. เย้ลงมาถึงแล้ว ตอนแรกเราลงไปข้างล่างนู้นนะคะแล้วก็เข้าไปข้างล่างไปกอชตามภูเขาตัวเนี้ยรอบตรงนี้เดินอ้อมเขาลูกข้างหลังที่ว่าแล้วก็เดินอ้อมมาเส้นทางลานจอดรถเหมือนเดิมใช้เวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมง 6 กิโลครึ่ง 40พอแหละนี่คือใจกลางเมืองลูเบียนานะครับ ไม่ใช่แอนจูแอนจาน่าเหรอ แอนจูแอนจาน่าตรงนั้นเป็นที่เที่ยวจุดเที่ยวจุดหนึ่ง ตึกสีครีมตรงกลางอะนะแล้วก็ตรงที่เป็นทางเข้าสีเหลืองโอเคอ๋อคล้ายๆเป็นภาพ3 มิตินะโอเคอ่ะไกด์จะพาไปไหนที่แรก อ๋อที่แรกคือPresiden Square โอเค เป็นที่ชมวิวแล้วก็ใกล้ๆนี้ก็จะมี Triple Beach โอเคตรงนี้ชื่อ Presiden Square ข้างๆที่เราเห็นเนี่ยคือ Triple Beach อาทิตย์อัน 2 แล้วก็ 1 2ตรงไหนวะยังเดินไม่ 3 ถึง ตรงนี้ตรงกลางที่คุณเดินเยอะ มาเราเดินไปดูกัน นี่คืออันกลาง อันนี้ตรงกลาง เขาบอกตอนแรกเขาสร้างอันนี้ก่อน โอเค เป็นจุดเชื่อมระหว่างเมืองเก่ากับเมืองใหม่ อือฮึ เมืองเก่าฝั่งนู้นเมืองใหม่ โอเค อันนี้สร้างเมื่อมันปี 1800 มั้งและอีก2 อันใหม่เนี่ยที่สร้างปี 1900เลย ไปดูอันที่ 3 กันต่อแป๊บนึง อันเก่ามันจะเป็นหินเนื้อหินคนละแบบ ก็ประมาณอย่างนี้ นี่ดูใหม่กว่าทุกคนอยากรู้มากเลยว่า หัวนี้มันคือหัวอะไรอ่ะ หัวมังกร หัวปลาหรือหัวอะไรอ่ะ แล้วก็มีกองอีกกองหนึ่งตรงเนี้ยคืออะไรอ่ะ อยากรู้มากเลยบอกว่าตรงนี้เป็นสะพานบรัชเชอร์บิทซึ่งเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างตลาดกับโรงฆ่าสัต เรา ว์ ขนาดตรงนี้ ตลาดกับโรงฆ่าสัตว์ คนมาโอ้โหห้อยกุญแจแบบเยอะมากแล้วก็แน่นแบบแน่น แล้วข้างบนที่เราเห็นนี่คืออะไรอะ ไม่รู้อ่ะ เป็นซากเนื้อที่ จริงเหรอ พ่อค้าหมูเขาทิ้ง มัน ไว้ ไม่ ปะ เห็นเหมือนเนื้อเลยนะ มันเหมือนกับเป็นแมลง เป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนมังกรค่ะ สมัยก่อนเขาอาจจะฆ่ามังกรวะ โอเค ช่วยพรีเซนต์งานศิลปะชิ้นนี้หน่อยค่ะ จิตรกร คืออะไรอ่ะ ต้นมะขามว่าแกงลิง ตอนนี้เราเดินมาถึง Dragon Bridge แล้วนะ สะพานมังกรซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองลูเบียนา ตรงข้ามสะพานนะฝั่งนู้นอ่ะ มันคือ Central Market ใช่ปะ น้ำใสดีนะ บรรยากาศดี แล้วอีกฝั่งหนึ่งนะ ร้านอาหารเต็มเลย เมื่อก่อนเขาไม่ได้ตั้งชื่อนี้เขาตั้งชื่อว่า Jubilee Bridge เพราะว่ามันมีเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับมังกรเยอะที่เนี่ยแล้วเขาเปลี่ยนมาเป็นชื่อ Dragon Bridge ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน อยู่ที่ถ้ำมังกรน้อย โพสออยนาตอนนี้ถึงทางขึ้นรถไฟเข้าเคปแล้วนะ นี่คือรอบบ่ายโมงนะ คนเยอะกว่าที่คิดมากเลย อันนี้คือวิวัฒนาการของรถไฟที่จะพาทัวร์ในถ้ำนะ อันนี้ปี 1926 อันนี้ปี 1927 และอันนี้ก็คือเป็นรุ่นปัจจุบัน เราเข้ามา
ข้างในแล้วนะคะ เตรียมตัวขึ้นรถไฟกันเขาทำแล้วถ้ำโพสตอยนาเป็นถ้ำหินงอกหินย้อยที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปและถูกค้นพบมานานกว่า200 ปีแล้วค่ะ โดยการเข้าชมก็จะต้องนั่งรถไฟเป็นระยะทาง3 กิโลครึ่งแล้วก็เดินเท้าต่ออีก1 กิโลครึ่งจากนั้นก็นั่งรถไฟกลับค่ะโดยตลอดเส้นทางเราจะได้เห็นหินงอกหินย้อยรูปร่างแปลกตาและอลังการมากๆเต็มไปหมดที่สำคัญยิ่งกว่านั้นเรายังได้มีโอกาสเห็นเจ้าเบบี้ดราก้อนหรือมนุษย์ปลาที่อาศัยอยู่ในถ้ำที่มืดสนิทมาตั้งแต่ศตวรรษที่17ด้วยค่ะ ตอนนี้เราลงจากรถไฟแล้วนะให้เดินต่อใช่รถไฟไปแล้ว Here is the Great Mountain, and this will be the highest point of our path. Certainly is not. We have a lot of animals here in the China cave system. Actually, first underground animals were found and documented here in this cave. ตอนนี้เราเข้ามาที่วิบาเรียมแล้วนะมันจะเป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์ที่อยู่ในข้างใต้โลกลึกๆอ่ะไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นกันไหมซึ่งเราก็เห็นลักษณะโดยกันนะคือมืดมากเขาจะมองให้เห็นชีวิตที่อยู่ในถ้ำมาว่าสัตว์ถ้าเขามีชีวิตอยู่สายตาที่เขามองบรรยากาศรอบด้านก็จะประมาณนี้เฮ้ยตรงนี้เหมือนจะเป็นตู้เบบี้ดราก้อนที่เราตามหาหรือเปล่าเจอแล้วค่ะนี่คือเบบี้ดราก้อนตัวจริงอ่ะนี่คือหนึ่งในความตั้งใจที่อยากมาเห็นนี่นะคะเบบี้ดราก้อนที่ว่าเป็นสัตว์ที่อยู่ในถ้ำเขาบอกว่าเนื่องจากน้องเขาอยู่ในถ้ำที่ไม่มีแสงเลยทำให้เป็นสัตว์ที่มีผิวหนังบางใสมากๆแล้วก็ไม่มีตาด้วยนะแต่เขามีอายุยืนมากนะไม่แน่ใจว่า100หรือ 1,000 ปีคือเขาทำเป็นหุ่นจำลองน้องเบบี้ดราก้อนให้ดูว่าเห็นไหมเขาไม่มีตาแล้วก็ส่วนหูของเขาอ่ะมันคล้ายๆปะการังเนาะแล้วก็เป็นผิวหนังเรียบลื่นบางใสอันนี้คือตัวใหญ่นะแต่ว่าที่เราเห็นในตัวเล็กนิดเดียวและช่วงสุดท้ายของการเดินทางก็ใกล้เข้ามาถึงแล้วค่ะเราเดินทางออกจากประเทศสโลเวเนียมาเตรียมขึ้นเครื่องกลับที่เมืองซาเกร็บประเทศโครเอเชียเราจึงใช้เวลาที่เหลืออยู่ในช่วงสุดท้ายมาค้นหาว่าเมืองหลวงของประเทศโครเอเชียมีอะไรน่าสนใจบ้างทำไมเมืองนี้อะไรก็ซ่อมไปหมดนี่นะคะข้างหน้าเราคือซาเกร็บคาเทดรัลเป็นโบสถ์ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่13แล้วเขาบอกว่าสามารถมองเห็นแทบจะทุกแห่งไม่ว่าจะมาจากมุมไหนในเมืองซาเกร็บก็สามารถมองเห็นได้ตอนนี้เราก็มาที่มิโรกอยชCemetery แล้วนะที่นี่นะเป็นสุสานที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดในยุโรปอันนี้คือร้านสุดท้ายก่อนบินออกจากซาเกร็บนะครับเป็นการปิดฉากที่ดีมากและนี่ก็คือบันทึกการตกหลุมรักประเทศสโลเวเนียของเราค่ะพวกเราจะออกเดินทางกันต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการเดินทางครั้งใหม่ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันค่ะ